พืชนอกกระแสที่สร้างรายได้มากกว่าพืชกระแสหลักนะครับหลายคนมาทำเกษตรเนาะก็จะพยายามคิดว่าจะปลูกอะไรเยอะๆนะครับแล้วก็จะเทขายไปอย่างเงี้ยนะครับพืชผักอะไรก็ตามที่เขามารับมาส่งหรืออะไรพวกเนี้ยเราจะคิดเป็นในแนวทางนั้นกันหมดนะครับการจะออกมาทำเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่ก็คิดว่าจะมาทำสวนผักมั่งสวนผลไม้บ้างนะครับไม่ก็หาตลาดแถวบ้านอะไรเงี้ยนะวันนี้ผมจะพามาดูอีกตัวนึงนะครับเป็นพืชแบบนอกกระแสเนาะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับแต่รายได้หรือว่าอัตราการซื้อเนี่ยมันจะมีมาเรื่อยๆมีมาตลอดนะครับอย่างอันนี้ผมเพาะไว้นะครับเป็นพวกชะเอมเทศอะไรพวกนี้นะครับคือใบเนี่ยมันทานได้นะครับภาคเหนือเนี่ยทานกินกับพวกลาบพวกเครื่องเคียงอะไรแบบนี้นะครับใช้แบบนี้แล้วกลุ่มตลาดเนี่ยมันมีมาตลอดนะครับมีมาเรื่อยๆเวลาเพาะเนี่ยเพาะทีละพันต้นทิ้งไว้นะครับใส่ถุงทิ้งไว้พันต้นพันถุงอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีต้นหลักหรือว่าจะมีพวกเมล็ดอะไรพวกนี้เอามาเพาะนะครับพวกเมล็ดเนี่ยสามารถหาซื้อได้เลยนะเอามาเพาะเอามาขายนะครับส่วนกลุ่มตลาดที่เราจะเจาะที่เราจะหาเนี่ยต้องไปดูพื้นที่ตัวเองละอย่างของผมเนี่ยมันอยู่ทางโซนภาคเหนือเนาะผมก็จะมีกลุ่มลูกค้านะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มตลาดหลักอย่างพวกคำเที่ยงอะไรพวกนี้บางอย่างเขาก็มาเอาจากเราบางอย่างเขาก็ไปเอาจากสวนอื่นนะครับมันจะเป็นพืชนอกกระแสหมดเลยมันจะไม่ใช่พืชพวกกระแสหลักอย่างพวกข้าวโพดข้าวทุเรียนอะไรพวกนี้ลำไยพวกนี้นะครับจะไม่ใช่พวกนี้หมดเลยจะเป็นการเพาะจะเป็นการขายพวกต้นกล้าพวกเมล็ดพันธุ์พวกนี้แทนนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้มันค่อนข้างดีนะครับและหลายคนที่จะออกมาทำเกษตรเนี่ยแล้วคิดว่าพืชกระแสหลักมันไปไม่ไหวเนี่ยลองหาแบบนี้ดูนะการขายต้นกล้าการขายอะไรพวกนี้ยิ่งมันนานวันเข้านะครับต้นมันยิ่งสูงถูกไหมราคามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเหมือนกับการปลูกต้นไม้เลยบางคนบางสวนนะครับทำเป็นสวนไม้ป่าเนี่ยสวนเบญจพรรณอะไรพวกนี้นะครับต้นไม้เนี่ยราคาขึ้นทุกปีนะครับแล้วพื้นที่ดินต่อ1ไร่เนาะสมมุตินะครับถ้าเป็นโซนข้างนอกหน่อยเนี่ยตกไร่ละ100,000อะไรเงี้ยนะไร่ละ200,000 300,000อะไรเนี้ยมีนะครับลองไปหาดูพอเราปลูกต้นไม้ลงไปปุ๊บเนี่ยจากราคาประเมินเนี่ย100,000ใช่ไหมครับผ่านไป5ปี10ปีราคาประเมินมันพุ่งนะครับไม่ใช่พุ่งแค่ค่าตัวที่ดินนะมันพุ่งรวมมูลค่าของตัวต้นไม้ที่มันโตขึ้นสูงขึ้นด้วยเวลาที่เขาจะเอาไปกู้ธนาคารเนี่ยหรือว่าจะเอาไปเข้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขานับหมดเลยนะพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นนอกกระแสหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่เราไปตามกระแสเยอะๆเนี่ยยิ่งกระแสมันเยอะทุกคนมันลุมถูกไหมครับมันจะวูบนะครับอะไรก็ตามที่คนมันลุมเนี่ยแป๊บเดียวมันวูบแล้วมันไปนะครับราคาก็เหมือนกันแต่ถ้าเป็นพวกนอกกระแสพวกนี้นะครับราคามันนิ่งแล้วมันเสถียรกว่าแล้วเราจะได้ไม่เหนื่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอย่างต้นเนี้ย20-30ขายส่ง15ราคามันนิ่งมาอย่างเงี้ยหลายปีนะครับแต่ขายได้เรื่อยๆขายได้ตลอดล็อตนึงเนี่ย100 ต้นล็อตนึง1,000 ต้นแล้วแต่รอบแล้วแต่ช่วงแล้วแต่สวนนะครับที่เขามารับอย่างเงี้ยขายได้หมดเลยแล้วภาคเหนือเนี่ยขายดีมากนะพวกผักเครื่องเคียงนะครับที่เป็นต้นพวกเนี้ยพวกสมุนไพรพวกภูคาวนะครับคาวตองชะเอมแบบนี้นะครับหรือว่าพวกมันปูได้ขายนะพวกต้นสันพ้าหอมพวกตระกูลเพี้ยต่างๆครับเพี้ยฟานเพี้ยอะไรพวกนี้ได้ขายหมดช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยมีตลาดนะครับมันอาจจะน้อยแต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยสวนเราเริ่มมีติดหูติดตานะครับหรือเริ่มมีปริมาณเยอะเนี่ยเราขายทีละล็อตได้นะและการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้สูงมันจะไม่เหมือนตลาดหลักนะครับตลาดรองเนี่ยมันแยกชนิดสู้กันเลยนะมันไม่เหมือนตลาดหลักนะมันโถมเข้าไปหาตัวเองแต่ว่าตลาดรองเนี่ยมันคุยกันได้มันคุยกันง่ายแล้วสินค้ามันมาเรื่อยๆมีเรื่อยๆนะครับอย่างถ้าใครขายเองเพาะเองขายเองส่งออนไลน์เนี่ยลูกค้าเขาสั่งทีนึงอ่ะไม่ได้สั่งอันเดียวนะครับอย่างสายเครื่องเคียงเนี่ยสั่งที 4-5 อย่างนะครับผักไผ่ภูข้าวสะระแหน่พวกนี้ไปพร้อมกันหมดพามาดูอีกต้นหนึ่งนะอย่างต้นผักแต้มเนี่ยครับอันนี้นะเพิ่งตัดลงมานะครับผมปลูกเป็นต้นแบบนี้นะครับทอดยาวไปที่สวนก็จะปลูกเป็นคันไปเลยนะครับมันจะเป็นรอบตัด 3-4 เดือนผมจะตัดรอบนึงนะตัดตรงปลายแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอามาเพาะเอามาปักชำนะครับมันก็จะได้ต้นมาละรอบนึงเนี่ยได้เป็นพันต้นนะครับแล้วพวกผักแปมเนี่ยเอาจริงๆมันหายากนะแล้วก็มันกินสดได้เลยเนี่ยนะครับคือผักพวกนี้มันเป็นผักพื้นบ้านแล้วมันหาทั่วไปไม่ได้นะครับมันหายากตลาดเนี่ยมันจะเป็นตลาดเฉพาะแต่ลูกค้าเนี่ยจะมีตลอดมันอยู่ที่เราทำการตลาดด้วยพยายามเผยแพร่ออกมาพยายามโชว์ให้เขาเห็นนะครับว่าเรามีอะไรบ้างพวกเนี้ยวิธีการเพาะวิธีการปักชำอะไรเนี่ยมันมีอยู่แล้วลองไปหาดูนะครับมันไม่ได้ยากเลยการปักชำเนี่ยตัดเฉียงหน่อยจิ้มน้ำยาเร่งรากแล้วปักได้เลยแป๊บเดียวมันก็ออกนะครับเดือน2 เดือนมันก็เริ่มติดเริ่มมีรากละเริ่มมีตุ่มอะไรออกมาครึ่งปีเราก็ทำรอบได้ขายแค่นั้นเองนะครับลองไปทำดูนะมันมีหลายผักหลายตัวเยอะมากนะครับบางอย่างเนี่ยยังไม่เป็นกระแสเนาะมันเป็นตัวรองชั้น2ชั้น3เนี่ยนะครับเราเพาะทิ้งไว้มีจำนวนปริมาณนึงเนี่ยวันนึงมันมีกระแสขึ้นมาเนี่ยมันออกไปทีละล็อตมันออกไปหมดเลยนะครับหรือบางทีบางช่วงเนี่ยมีคนต้องการเยอะๆเนี่ย
มันไปทีเดียวพร้อมกันเพาะไม่ทันนะพวกพืชผักสมุนไพรพวกนี้หลายคนมองข้ามนะครับมัวแต่ไปทำพืชกระแสหลักพวกนี้มันหมุนเวียนตลอดพืชกระแสหลักเนี่ยบ้านผมก็ปลูกนะพ่อผมก็ยังปลูกอยู่นะครับพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้แต่ไม่ปลูกเต็มที่แบบเมื่อก่อนละจะปลูกแบบเลี้ยงดินเลี้ยงพื้นที่ปลูกเลี้ยงคอนแทคอะไรเงี้ยนะครับยังปลูกอยู่แต่มันเหนื่อยนะเวลาปลูกพืชพวกนี้นะครับ1ละค่าเมล็ดโดนแน่ๆนะครับไปถึงเนี่ยไปเอาเมล็ดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาคิดค่าเมล็ดก่อนละจากนั้นค่าอะไรอีกค่าปุ๋ยค่ายาค่าสารนะครับที่ต้องฉีดต้องพ่นต้องลงค่าจ้างปลูกจ้างเก็บจ้างตัดถอดดอกทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดนะครับและทีนี้พอถึงเวลาเก็บเนี่ยเขามาเก็บเสร็จเอารถมาชั่งกิโลขายอะไรเสร็จปุ๊บได้บินมาถูกไหมครับถ้าใครได้เจ้าไม่ดีนะได้มาแต่บินนะครับกว่าจะไปเปิดตังค์ได้นะ3 เดือนบางทีไปเดือนที่3เนี่ยวันนัดเนี่ยไม่ได้ด้วยซ้ำนะต้องผัดไปอีกเดือนบางเจ้าเนี่ยเจ๊งครึ่งปียังไม่ได้เลยนะครับตังค์นะแต่ทุกอย่างเราลงทุนไปหมดแล้วเกษตรเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับลงทุนก่อนลงแรงก่อนกำไรมาทีหลังบางทีเห็นกำไรเห็นแต่ตัวเลขนะครับตังค์ยังไม่ได้บางเจ้าเนี่ยจ่ายทีละครึ่งก็มีนะมันเยอะนะครับพวกพ่อค้าคนกลางพวกอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นทำกระแสหลักหรือทำพืชหลักพวกนี้ดูด้วยถ้ามันทำอะไรเสริมเข้าไปได้เนี่ยพยายามหาอะไรเสริมเข้าไปเยอะๆนะครับยิ่งเยอะหรือว่ายิ่งเจอตัวจุดที่เราถูกโฉลกเจอตัวจุดที่เราถูกตลาดเนี่ยมันจะเป็นของเราแล้วเราจะทำง่ายเราจะทำสบายใครที่คิดจะออกมาทำเกษตรนะครับหรือเป็นรุ่นใหม่ก็ดีเป็นรุ่นเก่าๆก็ดีนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วเห็นแนวทางเนี่ยเอาไปทำได้เลยนะเอาไปทำได้เลยนะครับมันจะได้ช่วยกันกระตุ้นเพราะว่าพืชกระแสรองพวกนี้มันมีความต้องการสูงนะครับบางตัวนะอย่างพวกกระชายดำอะไรพวกนี้นะครับเขาหากันทั้งปีนะหากันเรื่อยๆนะครับอย่างพวกหัวว่านหัวอะไรพวกนี้มันมีทั้งความสวยมันมีทั้งการเอาไปใช้งานนะครับสามารถไปหาพืชพวกนี้เอามาปลูกเอามาลองเทสเอามาลองทำตลาดได้เลยตลาดเดี๋ยวนี้มันหาง่ายมันไม่ได้หายากแบบสมัยเมื่อก่อนนะครับแต่ในคำว่าหาง่ายนั่นน่ะเราก็ต้องพยายามเหมือนกันนะครับพยายามเปิดหน้าตัวเองพยายามเปิดหน้าสวนพยายามเปิดหน้าสื่อทำตัวเองเนี่ยให้เป็นที่เข้าถึงนะครับกลุ่มลูกค้าเนี่ยเขาจะได้มองเห็นเราเห็นว่าเรามีพืชอะไรบ้างเห็นว่าเราเนี่ยกำลังเพาะอะไรอยู่กำลังปลูกอะไรอยู่แล้วเขาจะได้มาเจอเรานะครับมาเจอกันแล้วเนี่ยจะได้คุยกันว่าเขาต้องการเยอะต้องการน้อยต้องการแบบปีกหรือต้องการแบบส่งพวกนี้แต่หลักๆคือเราอ่ะต้องทำให้ทุกคนเนี่ยเขาเห็นก่อนนะครับว่าเราอยู่ตรงนี้นะเราปลูกอันนี้อยู่นะบางเจ้าโชคดีนะครับมีบริษัทเนี่ยหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเขาต้องการผลผลิตแบบนี้ในสเปคคล้ายๆกันแบบนี้ต้องการจำนวนเท่านี้อย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาไปเจอกับเราพอดีบางทีเขาให้จัดซื้อโทรมาเนี่ยอันนี้เราดีลตรงได้เลยไม่ต้องไปผ่านตัวกลางนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มบริษัทกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับถ้ามันเป็นไซส์ใหญ่นะเขาจะมีตัวกลางนะครับหรือว่านายหน้าเนี่ยในการออกไปหาแต่ถ้าเราตัดช่วงนี้ออกไปได้แล้วเราเข้าถึงได้เลยเนี่ยมันจะมีแกปของรายได้ตรงนั้นอยู่นะครับซึ่งเราสามารถลดให้เขาได้โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ลดกำไรตัวเองลงเลยแถมยังเพิ่มกำไรให้ตัวเองด้วยซ้ำนะครับแต่กว่าที่เขาจะเจอเราอ่ะเราต้องเปิดเผยตัวเองก่อนนะเราต้องเปิดเผยสวนของเราออกมาก่อนนะช่องทางมันมีเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ก็ TikTok เห็นไหม Shopee Lazada Facebook แม้กระทั่ง YouTube ในนี้นะครับที่ทุกคนเห็นหน้าผมเนี่ยเหมือนกันนะครับผมก็ลงไว้ทุกที่เหมือนกันนะครับทุกแพลตฟอร์มรวมถึง Lemonade ก็ลงเมื่อก่อนเนี่ยผมจะบอกให้ผมได้เฉพาะลูกค้าปีกนะครับทักเข้ามาถามแต่พอปริมาณเราเยอะขึ้นเนี่ยแล้วกลุ่มเจ้าใหญ่เขาเข้ามาเห็นเนี่ยเขาจะเห็น value เขาจะเห็นมูลค่าในตัวเราเห็นมูลค่าในสวนเรานะครับเขาก็มาทีเดียวมาเป็นล็อตจากออเดอร์ละอัน2อัน3อันมันก็เพิ่มขึ้นมาเป็น10นะครับจากนั้นก็เป็น100อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งพืชกระแสหลักอย่างเดียวไม่ต้องไปพึ่งวงจรแบบเดิมๆแบบเดียวนะครับการที่เราเป็นผู้กำหนดตลาดได้หรือว่าการที่เรามีกลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นของเราเองเนี่ยมันดีกว่านะครับดีกว่าที่เราต้องไปขายให้พวกพ่อค้าคนกลางหรือว่าไปขายให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วให้เขาเนี่ยไปหาลูกค้าอยู่กับเขานะครับลูกค้าไม่ได้อยู่กับเรานะลองไปหาทำดูนะครับพวกพืชพวกนี้เยอะนะเดี๋ยวเด็ดให้ดูอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันเนี้ยออกไม่ไวแต่ว่าออกทีออกเยอะพวกต้นหูเสือแบบนี้นะครับอันเนี้ยเดือนนึงออกแค่ล็อต2ล็อตแต่ว่าออกทีเนี่ยเยอะนะครับออกล็อตละเป็น100อย่างเงี้ยได้เลยอันนี้เหมือนกันเป็นพืชผักสมุนไพรเหมือนกันกินได้ทานสดได้กินคาต้นยังได้เนี่ยกินได้ทันทีนะครับพวกเนี้ยเราเพาะได้เลยอย่างผมเวลาเพาะนะผมจะติดแท็กแบบนี้ไว้นะครับการพลาดจริงๆต้นมันก็ไม่พลาดหรอกเรามองดูประจำแต่ว่าบางทีเขามาขนน่ะหรือว่าบางทีคนที่เราจ้างเขาอาจจะไม่รู้จักพืชนะครับติดแท็กแบบนี้ไว้แล้วก็เขียนติดไว้แค่นี้เองนะครับอันเนี้ยเราก็เพาะได้ขายได้นะครับลองไปหาดูนะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ออกไวนะครับเนี่ยพวกบันไดเศรษฐีพวกนี้นะครับออกไวมากแล้วก็เพาะง่ายมากตัวนี้นะครับแค่ปักชำมันออกทันทีพวกไม้ประดับก็ออกเยอะนะครับพวกคุณนายทิพย์ชมพูอะไรพวกนี้ลองไปหาดูนะสวย
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดหรือว่าความชอบของแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะครับอย่างผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไม้ป่ากับไม้สมุนไพรนะครับแล้วก็พืชผักสวนครัวพืชผักพื้นเมืองอะไรพวกนี้ผมจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยเป็นพวกกินอยู่แล้วนะครับใบนั้นใบนี้กินมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นผมก็จะปลูกพวกนี้หมุนเวียนอยู่ในชีวิตนะครับมันเริ่มมาจากตั้งแต่รุ่นปู่แล้วครับปู่ผมนี่นะผักพวกนี้นะครับยอดเนี่ยแทบไม่มีเรียกได้ว่าพืชผักสวนครัวเนี่ยหรือผักพื้นเมืองเนี่ยครับยอดเตียนตลอดเวลาเพราะพฤติกรรมคนเหนือเนี่ยเขาจะลาบกันบ่อยกินลาบมันก็ต้องมีเครื่องเคียงนะครับผักเคียงพวกนี้ก็จะเด็ดกันอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการงอกจะต่ำมากผมก็เลยพยายามปลูกให้มันเยอะขึ้นมันก็ติดอะไรแบบนี้มานะครับเราก็เลยปลูกแล้วก็เน้นพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้กลุ่มพวกนี้มาซึ่งเราจะรู้ชนิดรู้รสรู้วิธีการเพาะนะครับซึ่งพืชกระแสรองพวกนี้มันขายได้เรื่อยๆนะมันอาจจะไม่ได้ทีละแบบเป็นตันแบบที่เราคาดหวังแบบนั้นนะครับแต่มันมาเรื่อยๆมาทีละ10ต้นมาทีละ100ต้นเพราะไว้1,000ต้นเนี่ยเดือนนึงมันเกลี้ยงนะครับแต่ช่วงแรกมันอาจจะช้าหน่อยนะช่วงแรกทุกคนมันจะช้าหมดนะครับเราต้องยืนหยัดแล้วก็ทำต่อไปอย่าไปยอมนะครับทำต่อพยายามกระจายตัวเองเนี่ยกระจายสินค้าของเราเนี่ยให้สื่อได้เห็นเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมาเองออเดอร์มันจะมาเองนะครับลองไปทำดูลองไปพยายามลองไปปลูกไปปั้นตัวเองดูเราจะได้ไม่ต้องไปยึดติดกับพืชกระแสหลักเยอะเกินไปนะครับแล้วมันจะอยู่ในวงจรแบบนั้นเนี่ยมันจะถีบตัวเองออกมาไม่ได้เกษตรยุคใหม่ละไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับยุคนี้คือยุคใหม่การเริ่มต้นเนี่ยไม่ว่าจะเริ่มต้นตอน15เริ่มต้นตอน20หรือเริ่มต้นตอน60 70มันเริ่มต้นได้ทุกคนนะครับเริ่มต้นใหม่ได้ทุกช่วงอายุลองไปเปิดตลาดใหม่ลองไปเปิดตลาดของตัวเองดูนะทุกสินค้าเนี่ยมันมีคนต้องการนะครับทุกพืชทุกพันธุ์เหมือนกันมีคนต้องการทุกชนิดนะครับอยู่ที่เราเนี่ยจะทำให้พวกเขาเนี่ยเข้ามาเห็นหรือเปล่าว่าเราเนี่ยมีสินค้านะที่พวกเขาต้องการอยู่นะครับ